พระเจ้าที่รักวันนี้ลูกเข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ถ่อมและยอมจำนนเมื่อลูกได้ทบทวนถึงการใช้ชีวิตในอดีตที่ผ่านมาลูกพบกับความผิดพลาดและความล้มเหลวบัดนี้ลูกอธิษฐานขอการเริ่มต้นใหม่ลูกขอสารภาพความผิดบาปที่ลูกได้กระทำทั้งที่ลูกรู้หรือไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจลูกขอมอบความเจ็บปวดความเสียใจไว้ที่พระองค์ขอพระองค์ทรงปลอบโยนหัวใจของลูกขอทรงเช็ดน้ำตาให้แก่ลูกขอทรงอภัยความผิดบาปแก่ลูกและประทานการเริ่มต้นใหม่อิสยาห์บทที่43ข้อ18ถึง19ได้กล่าวว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อนดูเถิดเรากำลังทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือลูกขอประกาศว่าอดีตที่ขมขื่นจะไม่มีผลต่อชีวิตของลูกอีกต่อไปเพราะฤดูกาลใหม่กำลังก้าวเข้ามาเป็นฤดูกาลแห่งความชื่นชมยินดีเป็นฤดูแห่งพระพรและการจัดเตรียมเป็นฤดูแห่งการสรรเสริญและขอบพระคุณอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน